มันก็ไหลเวียนเชื่อมกันหมดเลยใช่ไหมไหลเวียนเชื่อมหมดทั้งสมองก็คืออยู่ในผ่านเข้าไปใน ventricle ในโพรงสมองผ่านเข้าไปใน central canal ของไขสันหลังและยังอยู่ในชั้น subarachnoid space ของ meninges หรือว่าเยื่อหุ้มสมองและไขสันหลังอีกด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้น cerebrospinal fluid ก็จะเชื่อมกันหมดตัว cerebrospinal fluid ที่พูดกันมาเนี่ยสร้างมาจากอะไรสร้างมาจากเส้นเลือดฝอยในโพรงสมองเส้นเลือดฝอยภาษาอังกฤษก็คือ capillary ใช่ไหมสร้างมาจาก capillary ในโพรงสมองวันหนึ่งก็ประมาณ500 ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวันแล้วก็แต่ว่ามันมีการไหลเวียนกลับอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นที่เราจะพบเห็นหรือตรวจได้ในระบบไหลเวียนก็จะมีแค่120ถึง150 cm เท่านั้นเพราะมีการไหลเวียนกลับอันนี้คือที่ตรวจได้จะมีแค่120ถึง150เพราะว่ามันมีการไหลเวียนกลับก็เลยจะไม่ตรวจเจอ500เลยแบบนี้เป็นต้นมีการดูดกลับเข้าสู่เส้นเลือดไงสิ่งที่เราตรวจเจอก็ได้แค่120ถึง150นั่นเองถ้าเกิดว่าเกิดการอุดตันถ้าหากเกิดการอุดตันทางเดินของถ้าเกิดมีงานอุดตันทางเดินของ spinal fluid ถ้าเกิดในเด็กก็จะเกิดการกดสมองทำให้สมองเนี่ยมันไม่โตกดสมองทำให้สมองไม่โตแต่ว่ากะโหลกขยายเพราะว่าเด็กเนี่ยกะโหลกยังไม่ปิดใช่ไหมยังมีกระหม่อมอะไรเงี้ยก็จะทำให้กะโหลกเนี่ยขยายเขาเรียกว่าเป็นโรคน้ำข้างในสมองภาษาอังกฤษเราเรียกว่าไฮโดรเซฟาลัสชื่อประหลาดใช่ไหมไฮโดรแปลว่าน้ำเซฟาลัสมันแปลว่าสมองก็เลยแบบว่าน้ำข้างในสมองไฮโดรเซฟาลัสแล้วถ้าเป็นในผู้ใหญ่ล่ะถ้าเป็นในผู้ใหญ่ก็จะหัวเนี่ยจะไม่โตแล้วถูกไหมเพราะว่ากะโหลกปิดไปแล้วหัวไม่โตแต่มันจะมีความดันในสมองมากทำให้มีอาการปวดหัวนั่นเองหน้าที่ของตัว cerebrospinal fluid เนี่ยมันมีไว้ทำอะไรมันถึงจะต้องไปทั้งสมองทั้งไขสันหลังอะไรอย่างนี้มันมีหน้าที่ของมันไม่งั้นมันคงไม่สร้างขึ้นมา cerebrospinal fluid มีหน้าที่ในการที่จะนำอาหารออกซิเจนมาเลี้ยงตัวสมองแล้วก็นำของเสียออกไปนั่นเองไปเราก็จะมาเรียนเรื่องสมองกันนะคะสมองหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า brain ใช่ไหมสมองหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า brain เนี่ยเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดใน central nervous system ก็คือระบบประสาทส่วนกลางหรือว่าย่อว่า CNS นั่นเองข้างนอกเนี่ยจะเป็น gray matter ก็คือมีสีเทาเป็นสีเทาจะเป็นส่วนที่มีตัวเซลล์บอดี้มากส่วนข้างในจะมีสีขาวเขาเรียกว่าเป็น white matter จะเป็นสีขาวก็จะเป็นส่วนของพวกใยประสาทมากใยประสาทก็คือพวกเดนไดแอ็กซอนสีขาวที่เราเห็นก็คือเป็นสีของไมลินชีทนั่นเอง
เป็นสีของไมลินชีสนั่นเองสมองเนี่ยเราแบ่งออกเป็น3ส่วนได้แก่1 forebrain หรือสมองส่วนหน้า2 midbrain for มันแปลว่าหน้าใช่ไหม forebrain ก็เลยแปลว่าสมองส่วนหน้า mid มันแปลว่ากลาง midbrain ก็เลยเป็นสมองส่วนกลางแล้วก็3 hindbrain hind หรือ behind แปลว่าหลังเพราะฉะนั้น hindbrain ก็เลยแปลว่าสมองส่วนหลังแต่ทั้ง3ส่วนนี้มันก็มีชื่อเรียกได้อีกชื่อหนึ่งสมองส่วนหน้าเราเรียกว่า prosencephalon pro เนี่ยมันแปลว่าหน้า prosencephalon ส่วน cephalon เนี่ยมันแปลว่าสมองก็เลยแปลว่าสมองส่วนหน้าอันที่2ก็คือมี mesencephalon cephalon เหมือนกันใช่ไหมมีเซนมันแปลว่ากลางเซฟาลอนแปลว่าสมองก็เลยแปลว่าสมองส่วนกลางส่วนไฮเบนเขาเรียกว่าเป็นลอมเบนเซฟาลอนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลอมเบนแปลว่าอะไรแต่ว่าก็น่าจะเป็นแปลว่าสมองส่วนหลังนั่นแหละเขาถึงเอามันมาตั้งเป็นชื่อสมองส่วนหลังนะต่อไปการที่สมองแต่ละส่วนสมองมันแบ่งเป็น3ส่วนใช่ไหมมันสามารถที่จะบอกถึงวิวัฒนาการได้สัตว์ที่มีวิวัฒนาการมากสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมากตัวฟอร์เบนจะพัฒนามากสุดแล้วตัวมิดเบนเนี่ยจะพัฒนาน้อยสุดแล้วก็จะเล็กลงเรื่อยๆตามวิวัฒนาการสมมุติว่าเทียบในปลาไปถึงตัวแอมฟิเบียนครึ่งบกครึ่งน้ำเรปไทล์กับเอวิสก็คือสัตว์เลื้อยคลานกับสัตว์มีปีกจนมาถึงคนแมมมอลอะไรพวกเนี้ยจนถึงคนหรือแมมมอลอะไรพวกเนี้ยก็คือไล่ไปปลาก็จะมีฟอร์เบนที่เล็กสุดมีการพัฒนาน้อยสุดแต่ว่ามิดเบนจะใหญ่สุดแต่พอไปเรื่อยๆแล้วมิดเบนเนี่ยจะเล็กลงคนจะมีมิดเบนขนาดเล็กมากแล้วฟอร์เบนมีการพัฒนามากที่สุดก็คือสมองแต่ละส่วนที่มีการพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะบ่งบอกถึงวิวัฒนาการได้นั่นเองต่อไปก็มีคำหนึ่งที่อยากจะให้รู้จักก็คือคำว่า convolution งงล่ะแปลว่าอะไรภาษาไทยมันก็คือรอยหยักในสมองนั่นเองรอยหยักในสมองก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวในสมองมากขึ้นก็เป็นการบ่งบอกว่าเรามีจำนวนเซลล์ประสาทมากขึ้นนั่นเองเพิ่มพื้นที่ผิวในสมองแสดงว่าจำนวนนิวรอนมากถ้านิวรอนมากก็จะมีการเหมือนกับเชื่อมโยงเครือข่ายมากแสดงว่าคนนั้นก็จะเฉลียวฉลาดมากแต่ว่าความฉลาดเนี่ยนอกจากจะไปจากจำนวนนิวรอนแล้วมันก็ยังอาศัยสิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้และก็ประสบการณ์บวกกับการเรียนรู้และประสบการณ์ก็สามารถที่จะทำให้มีความเฉลียวฉลาดได้มากขึ้นนอกจากการที่เราจะมีจำนวนนิวรอนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้แต่ละส่วนของสมองกันเริ่มจากส่วนแรกเลยก็คือส่วนของฟอร์เบนหรือสมองส่วนหน้าฟอร์เบนหรือสมองส่วนหน้าจะประกอบด้วยส่วนแรกที่เราต้องรู้เลยและเป็นส่วนสำคัญของเรามากเลยก็คือซีริบรัมซีริบรัมเนี่ยเป็นสมองใหญ่ถ้าสมองน้อยก็จะเป็นซีริเบลลัมสมองใหญ่ก็มันก็บอกแล้วว่าสมองใหญ่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีขนาดใหญ่มากแบ่ง
ออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันเราจะเรียกมันว่า cerebral hemisphere เพราะว่ารูปร่างมันเหมือนเป็นครึ่งทรงกลมอะค่ะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ปะจะเป็น2ส่วนอย่างนี้แล้วก็จะมีส่วนเชื่อมตรงกลางตรงนี้ส่วนที่เชื่อมมันจะชื่อว่า corpus callosum เป็นส่วนเชื่อมระหว่าง cerebral hemisphere 2 ฝั่งให้มันติดกันนั่นเองสมองก็เลยแบ่งออกเป็นสมองซีกซ้ายกับสมองซีกขวาถูกไหมเท่ากันสมองซีกซ้ายก็จะคุมร่างกายซีกขวาคุมร่างกายซีกขวาส่วนสมองซีกขวาก็จะต้องคุมร่างกายซีกซ้ายเพราะฉะนั้นถ้าน้องขาดเลือดที่สมองซีกซ้ายก็ข้างขวาจะเป็นอัมพาตถ้าขาดเลือดที่สมองข้างขวาข้างซ้ายก็จะเป็นอัมพาตนั่นเองนอกจากนี้แล้วมันยังมีการทดสอบออกมาว่าสมองซีกซ้ายเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อคนส่วนใหญ่มากกว่าสมองซีกขวาใช่ไหมเพราะว่าคนเราเนี่ยมันจะถนัดมือขวามากกว่าก็แสดงว่าสมองซีกซ้ายมีอิทธิพลต่อคนมากกว่าสมองซีกขวานั่นเองต่อไปแล้วอีกอย่างหนึ่งสมองซีกซ้ายเขาบอกว่าสมองซีกซ้ายจะคุมเกี่ยวกับการพูดอ่านเขียนคิดวิเคราะห์เหตุผลคือที่พี่จะจำก็คือแบบสมองซีกซ้ายคุมร่างกายซีกขวาแล้วซีกขวาเรามีมือเอาไว้เขียนใช่ไหมน้องก็จำไปเลยว่าสมองซีกซ้ายก็เลยคุมมือขวาเกี่ยวกับการเขียนเกี่ยวกับการคิดการเขียนออกมาเป็นเหตุเป็นผลอะไรแบบนี้พี่จำแบบนี้นะส่วนสมองซีกขวาจะควบคุมเกี่ยวกับพวกจินตนาการพวกศิลปะอะไรแบบนี้ศิลปะอารมณ์ดนตรีอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยคือเป็นพวกสมองซีกขวาพัฒนาดีอะไรแบบนี้เป็นต้นนอกจากการแบ่งเป็นสมองซีกขวาซีกซ้ายแล้วส่วนของซีรีบรัมยังสามารถที่จะแบ่งออกเป็นโลบซีรีบรัมยังจะแบ่งออกเป็นโลบทางกายวิภาคยังสามารถที่จะแบ่งออกเป็นโลบทางกายวิภาคได้เริ่มจากอันแรกเลยก็คือ frontal lobe 2 temporal lobe 3 parietal lobe 4 occipital lobe อันนี้คือโลบหลักๆที่น้องต้องจำจริงๆแล้วสมองยังมีโลบอีกที่ซ่อนอยู่ข้างในแต่ว่าเราไม่ต้องเรียนลึกขนาดนั้นเราเรียนแค่นี้พอ frontal lobe จะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของร่างกายการพูดการจำแล้วก็สติปัญญาเปลี่ยนสีดีกว่าการเคลื่อนไหวพูดจำแล้วก็ปัญญา temporal lobe จะเกี่ยวกับการได้ยินการดมกลิ่นสมองส่วน frontal เนี่ยมันคืออยู่ข้างหน้าเนาะส่วน temporal จะอยู่ตรงข้างๆเหมือนอยู่ตรงระหว่างหูพี่ก็เลยจำว่า temporal จะเกี่ยวกับได้ยินดมกลิ่นเพราะมันอยู่ข้างๆหูพอดีส่วน parietal เนี่ยจะเกี่ยวกับการรับสัมผัสทั่วไปทั่วร่างกายเลยเวลาที่ใครมาแตะผิวน้องก็จะรู้สึกบวกกับพวกรับสัมผัสด้านตาหูแล้วก็ลิ้นด้วยคือเรามองเห็นได้หรือว่าหูได้ยินลิ้นรับรสได้ก็เป็นเพราะส่วนของพาราไทอลนั่นเองเทมเพลก็ได้ยินเน้นๆคือได้ยินเลยแบบนี้เป็นต้นส่วนออกซิพิทอลอยู่ข้างหลังเลยอยู่ตรงโหนกหัวของเราด้านหลังไททอยตรงนี้ก็เกี่ยวกับการมองเห็นเพราะฉะนั้นคนบางคนเนี่ยศีรษะถูกฟาดทางด้านไททอยก็อาจจะทำให้
ออกซิพิทัลโลบเสียการมองเห็นก็เสียไปก็ทำให้ตาบอดได้ หรือว่าการแบบล้มไปกระแทกอะไรเงี้ยก็ตาบอดได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาศีรษะของเราได้ดีเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอะไรไปอย่างไปกระแทกกระดูกร้าวไปกดไปหักแล้วไปทับโดนสมองอะไรก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสมองได้ต่อไปส่วนที่2ของส่วนของ forebrain ซีรีบัมจบไปแล้วส่วนต่อไปก็คือ olfactory bulb olfactory bulb จะเกี่ยวกับการดมกลิ่นปลากบสุนัขแมวสัตว์พวกนี้จะต้องมีแบบพัฒนาในส่วนของ olfactory bulb ได้ดีเพราะว่ามันต้องใช้จมูกในการหาอาหารปลากบสุนัขแล้วก็แมวมีแบบระบบนี้พัฒนาดีมากเพราะต้องใช้จมูกหาอาหารสำหรับคนเนี่ยมันเล็กมากเลยค่ะน้องที่พี่เห็นมาเนี่ยก็คือตัว olfactory bulb เนี่ยมีการพัฒนาน้อยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้จมูกเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการดำรงชีวิตเท่าไหร่อะไรนี้ต่อไปส่วนต่อไปคือทาลามัสส่วนทาลามัสเนี่ยจะเป็นส่วนที่รวมกระแสประสาทจากส่วนต่างๆแล้วก็แยกไปยังสมองส่วนที่เกี่ยวกับข้อมูลนั้นนะคะแยกรวมกระแสประสาทแล้วแยกไปตามสมองที่รับข้อมูลนั้นต่อไปส่วนที่4คือไฮโปทาลามัสไฮโปทาลามัสจะคุมเกี่ยวกับการรักษาสมดุลของร่างกายภาษาอังกฤษเนี่ยการรักษาสมดุลของร่างกายเขาเรียกว่า homeostasis และยังควบคุมเกี่ยวกับทางด้านอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยเกี่ยวกับการสร้างแล้วก็หลั่งฮอร์โมนเห็นไหมเอ่ยเกี่ยวกับการสร้างและหลั่งฮอร์โมนที่เขียนแทนว่า HM นะคะไฮโปทาลามัสควบคุมเกี่ยวกับการรักษาสมดุลของร่างกายหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า homeostasis รวมทั้งอารมณ์ความรู้สึกของเราแล้วก็เกี่ยวกับการสร้างแล้วก็หลั่งฮอร์โมนด้วยจบไปกับ forebrain ต่อไปก็จะเข้าสู่ส่วนของ midbrain midbrain หรือสมองส่วนกลางจะคุมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของลูกตาการเปิดปิดรูม่านตาซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่ามันมีปริมาณแสงมากหรือน้อยถ้าเกิดมีแสงมากรูม่านตาก็จะหลีถูกไหมถ้าเกิดมีแสงน้อยรูม่านตาก็จะขยายกว้างที่จะรับแสงให้มากขึ้นสมองส่วนนี้เจริญดีในสิ่งมีชีวิตพวกปลาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือแอมฟิเบียนในพวกเรปไทล์หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานก็จะมีตัวมิดเบนเนี่ยใหญ่สำหรับมิดเบนของพวกนี้ของสัตว์พวกนี้เราจะเรียกว่าเป็นออปติกโลบขนาดใหญ่เป็นลูกกลมๆส่วนสำหรับแมมมอลแล้วก็คนเนี่ยจะมีขนาดเล็กนั่นเองจบไปกับมิดเบนต่อไปก็จะเข้าสู่สมองส่วนสุดท้ายก็คือไฮเบนหรือสมองส่วนหลังซึ่งประกอบด้วยส่วนแรกที่เราควรรู้จักก็คือซีรีเบลลัมเมื่อกี้ซีรีบรัมคือสมองใหญ่ซีรีเบลลัมคือสมองน้อย
สมองน้อยหรือซีรีเบลลัมจะคุมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวน้องก็งงว่าคืออะไรคืออย่างซีรีบัมก็คุมการเคลื่อนไหวเหมือนกันแต่ว่าซีรีเบลลัมเนี่ยจะคุมให้ทุกส่วนของร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวได้สอดคล้องกันอย่างสมมุติว่าน้องก้าวขาซ้ายแขนที่น้องจะแกว่งก็ควรจะเป็นแขนขวาใช่ไหมแขนขวาควรจะแกว่งไปด้วยกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นการควบคุมให้การเคลื่อนไหวเนี่ยสอดคล้องกันสอดประสานกันทั่วร่างกายสอดประสานกันของร่างกายอีกอย่างหนึ่งก็จะคุมเกี่ยวกับหูชั้นในด้วยเพราะว่าหูชั้นในเนี่ยมันจะคุมเกี่ยวกับการทรงตัวของร่างกายเหมือนกับสมมุติว่าน้องจะหยิบเหรียญที่หล่นเหรียญนึงอ่ะเหรียญจะหล่นแล้วน้องจะรีบคว้าไปรับอ่ะการที่จะทำให้น้องรับเหรียญได้อย่างแม่นยำเนี่ยต้องอาศัยส่วนซีรีเบลลัมในการช่วยที่ทำให้น้องรับเหรียญได้แม่นยำแต่การรับเหรียญธรรมดาเนี่ยคือน้องใช้แค่ซีรีบัมในการที่จะบังคับให้แขนน้องยื่นไปหยิบแต่การที่จะหยิบได้แม่นยำน้องต้องอาศัยซีรีเบลลัมในการทำให้มันหยิบได้แม่นยำอะไรแบบนี้เป็นต้นสำหรับสัตว์ที่มีซีรีเบลลัมพัฒนาดีมากก็คือปลากับนกสมองส่วนนี้เจริญดีมากเพราะว่ามันเคลื่อนที่ใน3 มิติไงเพราะฉะนั้นสมองส่วนนี้ก็เลยเจริญดีมากแอลกอฮอล์เป็นสารที่ทำให้ซีรีเบลลัมเนี่ยทำงานไม่ปกติเมื่อซีรีเบลลัมทำงานไม่ปกติซีรีเบลลัมเนี่ยเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวใช่ไหมเกี่ยวกับการทรงตัวถ้าเกิดซีรีเบลลัมทำงานปกติคนกินเหล้าหรือกินแอลกอฮอล์ก็เลยทำให้เดินไม่ตรงทางเพราะว่าทรงตัวไม่ได้นั่นเองจบไปกับซีรีเบลลัมต่อมาก็จะมาถึงตัวที่2ของไฮเบนนั่นก็คือสมองส่วนที่เรียกว่าพรเนี่ยเป็นศูนย์ของเส้นประสาทสมองศูนย์ของเส้นประสาทสมองที่5 6 7 8จะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของลูกตาการเคี้ยวอาหารการเกี่ยวกับการบังคับใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยการหลั่งน้ำลายการเคี้ยวหลั่งน้ำลายบังคับใบหน้าเกี่ยวกับการหายใจเป็นทางผ่านของซีรีบัมซีรีเบลลัมเป็นทางผ่านของสัญญาณประสาทที่จะไปผ่านจากซีรีบัมเนี่ยไปที่ซีรีเบลลัมแล้วก็จากตัวซีรีเบลลัมเนี่ยลงสู่ไขสันหลังเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นคือสมองก็จะมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะปึ๊บแล้วก็จะมีส่วนต่อลงมาอย่างนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวสมองเป็นแบบนี้มีสมองใหญ่ตรงนี้สมองน้อยตรงนี้แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นแท่งต่อลงมาตรงนี้เป็นซีรีเบลลัมใช่ไหมตรงนี้จะกลายเป็นพรแล้วก็เมดเดลล่าออฟลองกาตาที่เราจะเรียนต่อไปซึ่งเพราะฉะนั้นพรเนี่ยก็จะเป็นตัวส่งรับสัญญาณต่อจากเมดเดลล่าลองกาตาตรงนี้ไปก็จะกลายเป็นสไปนัลคอร์ดเนี่ยจากซีรีเบลลัมก็จะมีการส่งสัญญาณจากซีรีเบลลัมมาพรแล้วจากพรส่งไปที่ซีรีบัมหรือจากตัวซีรีเบลลัมเนี่ยส่งผ่านพรแล้วก็ส่งมาให้ยังสไปนัลคอร์ดก็ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นเดี๋ยวเราเอารูปมาให้ดูต่อไปต่อจากสมองส่วนพรก็จะเข้าสู่สมองที่มีชื่อว่าเมดัลล่าออฟลองกาตาเป็นส่วนสุดท้ายของไฮเบนเป็นท้ายสุดส่วนท้าย
ท้ายสุดต่อกับไขสันหลังก็จะเป็นส่วนที่ส่งกระแสประสาทไปให้ไขสันหลังถูกไหมส่งกระแสประสาทไปให้ไขสันหลังก็จะคุมอย่างนอกจากนั้นทำหน้าที่คุมเกี่ยวกับระบบประสาทอัตโนมัติหรือ autonomic nervous system หรือระบบประสาทอัตโนมัติไม่ใช่อัตโนมัตินะระบบประสาทอัตโนมัติซึ่งไอตัวระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกความดันเลือดถูกไหมการหายใจเราไม่ต้องบังคับให้หายใจแต่เราก็สามารถที่จะบังคับควบคุมจังหวะการหายใจได้มีการเกี่ยวกับการใช้กล้ามเนื้อเกี่ยวกับลำไส้การไอการจามการสะอึกซึ่งพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นรีเฟล็กซ์แบบหนึ่งก็คือสมองส่วนนี้เมดูลลา บลองกาตาเนี่ยจะคุมเกี่ยวกับพวกรีเฟล็กซ์แบบนี้เป็นต้นมีศัพท์อีกอย่างหนึ่งที่ควรรู้เคยได้ยินคำว่า brain stem ไหม brain stem หรือว่าก้านสมองใช่ไหมจะประกอบด้วยสมอง3ส่วนที่เราควรรู้จักคือพี่ก็จะท่องว่าเป็นพรมิดเม็ดก็คือใช้สมองส่วนพรมิดก็คือมิดเบรนแล้วก็เม็ดก็คือเมดัลล่าออฟลองกาตาพี่ก็จะท่องว่าพรมิดเม็ดแค่นี้คือส่วนของเบนสเต็มและเบนสเต็มมีไว้ทำอะไรเบนสเต็มมีไว้คุมการนอนหลับการตื่นสติสัมปชัญญะคุมเกี่ยวกับการหายใจความดันเลือดแล้วก็การหลั่งน้ำย่อยนั่นเองจบไปกับสมองทั้ง3ส่วนต่อมาเราก็จะมาเรียนถึงตัว spinal cord กัน spinal cord ภาษาไทยก็คือไขสันหลังใช่ไหมไขสันหลังตัว spinal cord เนี่ยเป็นส่วนที่ต่อมาจากสมองส่วน medulla oblongata ต่อจากสมองส่วนเมดัลล่าตัวยูนะเมดัลล่าออฟลองกาตาตัว spinal cord เนี่ยจะอยู่ในกระดูกสันหลังจนถึงกระดูกสันหลังระดับ L2 ต่ำกว่านั้นไปแล้วจะไม่มีไขสันหลังแล้วแต่จะเหลือแค่ต่ำกว่า L2 จะมีแต่เยื่อหุ้มไขสันหลังแทนเพราะฉะนั้นเขาก็จะนิยมที่จะเจาะเอาน้ำเขาเรียกน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังหรือ cerebrospinal fluid หรือว่าจะฉีดบล็อกเส้นประสาทเนี่ยเขาจะฉีดที่ระดับต่ำกว่า L2 ใช่ไหมก็จะฉีดต่ำกว่า L2 ทำไมถึงต้องฉีดต่ำกว่า L2 หรือว่าดูดน้ำต่ำกว่า L2 เพื่อที่จะไม่ให้ถูกไขสันหลังใช่ไหมไม่ได้มีการทำลายเซลล์ประสาทก็ไม่ให้มีการทำลายตัวนิวรอนตัวเซลล์ประสาทขึ้นอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีการทำลายไปก็จะมีความผิดปกติได้อย่างเช่นแบบเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตหรือว่าชาอะไรอย่างเงี้ยโดยไม่รู้สาเหตุอาจจะเป็นเพราะหมอทำผิดพลาดอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็สำหรับ
ตัว spinal cord เนี่ยจะมีเส้นประสาทออกมาจากตัว spinal cord ทั้งหมด31 เส้นมีเส้นประสาทไขสันหลังไม่ใช่31เส้นต้องเป็น31คู่เพราะว่ามันต้องออกทั้งสองข้างใช่ไหมคะพี่จะท่องว่า82 551ก็จะเป็นส่วนของเส้นประสาทส่วนคอส่วนอกส่วนเอวส่วนกระเบนเหน็บแล้วก็ส่วนก้นกบเราก็ต้องจำให้ได้ว่าส่วนไหนมีเส้นประสาททั้งหมดกี่เส้นก็จะบอกว่าเป็นเส้นประสาทระดับคอ8เส้นเส้นประสาทระดับอก12เส้นเส้นประสาทไขสันหลังระดับเอว5เส้นเส้นประสาทไขสันหลังระดับกระเบนเหน็บ5เส้นเส้นประสาทไขสันหลังระดับก้นกบ1เส้นอะไรแบบนี้น้องต้องรู้นะคะเขาก็จะเรียกอย่างตัวคอเนี่ยจะเป็นศัพท์ก็จะมีศัพท์ว่า cervical อย่างนี้อกก็จะเป็น thoracic เอวก็จะเป็น lumbar กระเบนเหน็บตรงนี้ก็จะกลายเป็น sacral แล้วก็ก้นกบก็เรียกว่าเป็น coccyx อะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าถ้าเกิดเขาจะมาดูตอนนี้เป็นเส้นประสาทนะมี82 551แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวกระดูกสันหลังเนี่ยจะไม่ใช่82 551แต่กลายเป็น12 551แทนเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเส้นประสาทคอที่ออกมาเส้นแรกเนี่ยมันทับบนกระดูกสันหลังน้องมีกระดูกสันหลังแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็จะคุมตรงนี้ก็จะเป็น spinal cord ถูกคุมอยู่ใช่ไหมก็จะมีเส้นประสาทออกมาเส้นแรกมันออกมาเหนือตัวกระดูกไงมันก็เลยกลายเป็นมากกว่า1เส้นนั่นเองก็เลยกลายเป็น82 551ทั้งมีกระดูกมันเป็น72 551อันนี้เป็นขีดความรู้แล้วก็นอกจากนี้แล้วไขสันหลังเนี่ยจำได้ไหมสมองพี่บอกว่าข้างนอกจะเป็นสีเทาข้างในจะเป็นสีขาวแต่ว่าไขสันหลังเนี่ยกลับกันไขสันหลังเนี่ยข้างนอกจะเป็นสีขาวพี่ก็จะท่องว่าไขสันหลังเนี่ยนอกไว้ในเกรย์ถ้าสมองก็จะกลับกันข้างสมองก็จะเป็นนอกเกรย์ในไว้ใช่ไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็จะวาดรูปตัวไขสันหลังให้ดูไขสันหลังก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบผีเสื้ออะไรแบบนี้เป็นแบบนี้ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ปึ๊บเห็นไหมตรงนี้จะเป็นสีขาวเนาะนอกไว้ข้างในตรงนี้จะเป็นสีเกรย์สีเทาเพราะว่าเป็นสีเกรย์เพราะอะไรก็มีตัวเซลล์บอดี้เยอะใช่ไหมส่วนข้างนอกสีขาวเซลล์เป็นเส้นใยประสาทเยอะอะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะไม่ค่อยมีเซลล์เราก็จะมาดูทางเดินของมันกันที่เห็นเป็นอย่างนี้นี่เป็นไขสันหลังใช่ไหมไขสันหลังก็จะมีเส้นประสาทออกมาอย่างนี้มีตัวแกงเกียรเส้นมันจะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้จริงๆตรงนี้มันต้องต่อกันใช่ไหมแล้วเนี่ยมันก็จะมีนิวรอนตรงสมมติว่าตรงนี้เป็นเส้นประสาทรับความรู้สึกใช่ไหมรับมาตรงนี้เข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมาไซแนปตรงนี้เป็นเซลล์ประสาทตัวที่2เซลล์ประสาทตัวสุดท้ายเปลี่ยนสีปุ๊บตรงนี้ก็จะออกมาสั่งการตัวแรกนี่เลยสีดำก็จะรับความรู้สึกใช่ไหมแล้วก็จะส่งสัญญาณเข้ามาปุ๊บตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นแกงเกียรมีชื่อเฉพาะเขาเรียกว่าตัว dorsal root ganglion dorsal มันแปลว่าหลังใช่ไหมแสดงว่าปมประสาทนี้จะต้องอยู่ส่วนข้างหลังใช่ dorsal root ganglion ก็คือมีตัวเซลล์ประสาทรับความรู้สึกอยู่มันก็จะส่งตัว axon เนี่ยมาหาเซลล์ประสาทข้างในไขสันหลังเพื่อจะส่งกระแสประสาทต่อขึ้นไปในสมองบอกว่าเรารับรู้แล้วก็จะมีส่วนที่ส่งมาที่ตรงนี้ตัว motor neuron ตรงนี้ส่งออกมาเพื่อจะส่งมาบอกตัว effector ให้ตอบสนองเส้นนี้รับความรู้สึกเส้นนี้จะทำการตอบสนองนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราควรรู้ตรงนี้มาดูตรงตัวไขสันหลังตรงนี้จะเป็นส่วนหลังเขาก็เลยจะเรียกว่าเป็น
dorsal horn เพราะว่าเหมือนเขาสัตว์ใช่ไหมเขาเรียกเป็น dorsal horn ส่วนตรงนี้ถ้าตรงนี้เป็นข้างหลังข้างหน้าของมันก็ต้องเป็นท้องถูกปะคิดถึงสภาพคนเราอ่ะด้านตรงข้ามกับหลังก็คือท้องก็เป็น ventral horn นั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่า ventral horn ตรงนี้เป็น dorsal horn ตรงนี้ dorsal root แกงเกียนตรงนี้ส่วนตรงนี้เขาก็จะเป็นตัว dorsal nerve cord dorsal nerve root ส่วนเส้นประสาทตรงนี้เราก็จะเรียกว่าเป็น ventral nerve root แต่เส้นประสาทโดยรวมตรงนี้เขาก็เรียกว่าเป็น spinal nerve หรือว่าเส้นประสาทไขสันหลังนั่นเองเนี่ย spinal nerve spinal nerve รับความรู้สึกเสร็จแล้วมันก็จะแยกตัวเส้นประสาทรับความรู้สึกไปผ่าน dorsal nerve root ใช่ไหมแล้วก็มาที่ตัวนิวรอนข้างในไขสันหลังตัวนิวรอนตรงนี้ก็จะเป็นอินเตอร์นิวรอนใช่ไหมคะแล้วอินเตอร์นิวรอนก็จะส่งกระแสประสาทผ่านมาที่มอเตอร์นิวรอนแล้วก็ส่งตัวเขาเรียกมอเตอร์นิวรอนเนี่ยก็จะส่งเส้นใยประสาทผ่านมาทางตัว ventral nerve root แล้วก็ออกมาผ่านมาทาง spinal nerve หรือว่าเส้นประสาทไขสันหลังที่จะสั่งให้ตัว effector เนี่ยตอบสนองอะไรแบบนี้เป็นต้นคร่าวๆเหมือนผีเสื้อเลยเห็นปะต่อไปก็คือตัวเส้นประสาทเส้นประสาทเนี่ยเราจะแบ่งได้หลายอย่างแรกเลยแบ่งตามต้นกำเนิดถ้าแบ่งตามต้นกำเนิดก็จะได้ 1. cranial nerve ก็คือเส้นประสาทสมองเพราะว่า cranial ก็แปลว่ากะโหลกอะไรแบบนี้ก็เป็นเส้นประสาทที่มาจากสมองถ้าเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตพวก mammal นกแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานหรือว่าเลปไทล์เนี่ยจะมีทั้งหมด12คู่แต่ถ้าเกิดเป็นพวกปลากับแอมฟิเบียนหรือว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยก็จะมีแค่10คู่ต่อไปเราต้องมาจำของคนเนี่ยจะมีทั้งหมด12คู่แต่เราจะต้องจำชื่อให้ได้ว่ามันชื่ออะไรบ้าง12คู่เราก็จะเริ่มจากเส้นประสาทเส้นแรกก่อนเป็นสีเลยเส้นประสาทเส้นที่1 CN1 2 3เขาจะเขียนแทนด้วยเลขโรมันนะคะ4 5 6 7 8เส้นที่1ก่อนเส้นที่1มีชื่อว่า olfactory nerve ต่อไปพี่จะเขียนแทนด้วยตัว n จุดนะ nerve ก็จะเกี่ยวกับจมูกรับกลิ่นเพราะว่า olfactory bar ไว้รับกลิ่นใช่ไหม olfactory nerve น้องก็ต้องเดาออกว่าก็จะเป็นจมูกเอาไว้รับกลิ่นต่อไปก็จะเป็น optic nerve พูดถึง optic nerve เป็นเส้นประสาทเส้นที่2น้องก็ต้องคิดถึง optic lobe ก็จะเกี่ยวกับการรับภาพมองเห็นใช่ไหม optic lobe เส้นประสาทเส้นที่3ชื่อว่า oculomotor nerve oculo เนี่ยมันแปลว่าลูกตามันก็เลยเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของลูกตาเกี่ยวกับการกรอกตาเส้นประสาทที่4ชื่อ trochlea nerve trochlea nerve ก็จะเกี่ยวกับการกรอกลูกตาเหมือนกันเส้นประสาทเส้นที่5ชื่อ trigeminal nerve จะเกี่ยวกับการรับรสเส้นประสาทเส้นที่6ชื่อ abduction เติม s ด้วย abduction nerve จะเกี่ยวกับการกรอกลูกตาเหมือนกันเส้นประสาทเส้นที่7ชื่อว่า facial nerve จะเกี่ยวกับการรับรส facial มันอยู่ที่หน้าค่ะน้องลิ้นมันอยู่ที่หน้าใช่ไหมน้องก็คิด facial nerve ก็เลยเกี่ยวกับการรับรสเส้นประสาทเส้นที่8ชื่อ auditory nerve auditory มันเกี่ยวกับเสียงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเกี่ยวกับการฟังเสียงรับเสียงต่อไปเส้นประสาทเส้นที่8แล้วก็ต่อไปด้วยเส้นประสาทเส้นที่9 CN9 CN10
CN 11 CN 12 CN 9เส้นประสาทเส้นที่ 9 มีชื่อว่ากอสโซฟาลิงเจียวเนิร์ฟกอสโซแปลว่าลิ้นฟาลิงเจียวแปลว่าคอหอยมันเกี่ยวกับลิ้นคอหอยมันก็เลยเกี่ยวกับการรับรสกอสโซแปลว่าลิ้นฟาลิงเจียวแปลว่าคอหอยเกี่ยวกับลิ้นเกี่ยวกับคอหอยก็เลยแปลว่าการรับรสเส้นประสาทที่ที่ 10คือวากัสเนิร์ฟวากัสเนิร์ฟจะเกี่ยวกับอวัยวะภายในทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของลำไส้เกี่ยวกับการหายใจเหล่านี้ก็จะเกี่ยวกับวากัสเนิร์ฟทั้งสิ้นแล้วเส้นประสาทที่11ชื่อว่า accessory nerve ก็จะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่คอเกี่ยวกับการยกไหล่กล้ามเนื้อคอไหล่อะไรพวกนี้การยกศีรษะเส้นประสาทเส้นสุดท้ายเส้นที่11ชื่อ hypoglossal nerve hypo แปลว่าใต้ glossal แปลว่าลิ้นแสดงว่าเส้นประสาทนี้อยู่ใต้ลิ้นก็จะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของลิ้นที่มีสูตรให้ท่องเขาก็จะท่องกันว่าโอโอโอตาตีแอบฟังอากูว่าอาเฮียโอโอโอตาตีแอบฟังอากูว่าอาเฮียโอแรกก็คือ olfactory nerve โอที่ 2ก็คือ optic nerve โอที่ 3ก็คือ oculomotor ตาก็คือ trochlea เส้นประสาทที่ 4เส้นที่ 5คือ trigeminal nerve แอปคือ abduction ฟักคือ facial nerve R ตัวนี้คือ auditory กูตัวนี้คือ glossopharyngeal ว่าคือ vagus R คือ accessory nerve แล้วก็ here คือ hypoglossal nerve จริงๆแล้วมันจะมีสูตรว่าแบบ1 2 8 5 7 9 10 3 4 6 11 12ซึ่งมันจะต้องจิ้มเกี่ยวกับอวัยวะทั่วร่างกายแต่ว่าณที่นี้พี่ก็สอนน้องไม่ได้ว่าน้องจะต้องไปจิ้มที่ตรงไหนใช่ไหมน้องก็จำเป็นโอโอโอตาตีแอบฟังอากูว่าอาเฮียแต่ว่าถ้าใครมีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็จำมาละกันเทคนิคไหนก็ได้ที่สามารถที่จะทำให้น้องจำได้มันก็เป็นถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีสำหรับน้องทั้งสิ้นนะคะต่อไปนอกจากแยกตามต้นกำเนิดแล้วก็แยกได้เป็นเส้นประสาทสมองแล้วก็ยังจะมีเส้นประสาทของ spinal cord ออกมาจาก spinal cord spinal nerve ก็คือเป็นเส้นประสาทที่มีต้นกำเนิดมาจากตัว spinal cord ใช่ไหมก็อย่างที่พูดไปแล้วว่ามีทั้งหมด31คู่นั่นเองต่อไปถ้าเกิดว่าเราแบ่งตัวเส้นประสาทตามหน้าที่ก็จะได้เป็น sensory nerve motor nerve แล้วก็ mixed nerve ก็คือมีทั้งเส้นประสาทที่รับทั้งมีทั้งรับความรู้สึกแล้วก็สั่งให้เอฟเฟกเตอร์ทำงานได้ถ้า sensory nerve ก็จะเป็นตัวเส้นประสาทสมองคู่ที่1 2 8ส่วน motor nerve ก็คือ3 4 6 11 12 3 4 6 11 12แล้วก็ mixed nerve ก็คือที่เหลือก็คือ5 7 9 10 5 7 9 10แล้วก็ตัว spinal nerve ทั้งหลายทั้ง31เส้นถือว่าเป็น mixed nerve ทั้งสิ้น mixed nerve ต้องเติม ed ด้วยนั่นเองค่ะเราก็จะมาเรียนกันถึงระบบประสาทว่าเขาแบ่งกันยังไงบ้างระบบประสาทเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบ่งตามโครงสร้างก็จะแบ่งได้ออกเป็น1 Central Nervous Systemหรือที่ย่อว่า
CNS ก็คือเป็นระบบประสาทส่วนกลางก็ประกอบด้วยสมองและไขสันหลังส่วนอีกอันนึงก็คือเป็น peripheral ก็คืออยู่ที่เป็นระบบประสาทส่วนปลายส่วนกลางโครงสร้างก็คือส่วนกลางอันนึงกับอีกอันคือส่วนปลายเป็นระบบประสาทส่วนปลายซึ่งจะประกอบด้วยเส้นประสาทสมองและเส้นประสาทไขสันหลังก็ peripheral nervous system หรือระบบประสาทส่วนปลายก็จะประกอบด้วยเส้นประสาทสมองและเส้นประสาทไขสันหลังก็ central nervous system กับ peripheral nervous system ก็จะแบ่งตามเป็นการแบ่งระบบประสาทตามโครงสร้างแต่ถ้าเกิดว่าเราแบ่งอีกอย่างหนึ่งคือแบ่งตามการทำงานถ้าแบ่งตามการทำงานก็จะได้เป็น 1. somatic nervous system หรือเราจะย่อเป็น SNS ระบบนี้จะเป็นการทำงานภายใต้อำนาจจิตใจหรือว่าสั่งได้ก็คือสั่งได้ใช่ไหมคะภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าเป็น voluntary system เพราะว่าสั่งได้นั่นเอง voluntary ก็คือสั่งได้หน่วยปฏิบัติงานที่เราสั่งการได้ก็คือหน่วยปฏิบัติงานหรือ effector ที่เราสั่งได้ก็คือกล้ามเนื้อลายคือกล้ามเนื้อลายเราก็จะมีเหมือนกับเวลาที่มันทำงานมันก็จะเริ่มจากตัวสิ่งกระตุ้นก่อนก็คือ stimulus สิ่งกระตุ้นใช่ไหมคะเมื่อสิ่งกระตุ้นก็จะกระตุ้นไปที่หน่วยรับความรู้สึกก็คือตัว receptor ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังอยู่ที่ตาที่หูอะไรแบบนี้ก็จะมีหน่วยรับความรู้สึกหน่วยรับความรู้สึกจะเปลี่ยนจากสิ่งที่เราภาพที่เราเห็นหรืออะไรอย่างนี้กลายเป็น nerve impulse หรือกระแสประสาทส่งไปให้ตัว sensory neuron ตัวแรกเป็นตัวเซลล์ประสาทตัวแรกส่งให้ sensory neuron หรือว่าเซลล์ประสาทรับความรู้สึก sensory neuron ก็จะส่งต่อ nerve impulse ที่แทนด้วย NI นะคะก็จะส่ง nerve impulse ต่อมาให้กับตัวเซลล์ประสาทในสมองและไขสันหลังคือส่วนกลางเซลล์ประสาทในสมองและไขสันหลังเพื่อจะรับรู้ว่าเราเห็นภาพอะไรแบบนี้ต่อไปเมื่อเรารับรู้แล้วก็จะส่งต่อไปบอกที่ก็จะมี nerve impulse ส่งต่อออกไปที่ motor neuron ก็คือเซลล์ประสาทสั่งการ motor neuron ก็จะส่งกระแสประสาทต่อไปที่ตัว effector organ ในที่นี้ก็คือเป็นกล้ามเนื้อลายใช่ไหมเมื่อสมมติว่าเราเห็นของกินอะไรเงี้ยตารับรู้ส่งไปที่สมองในสมองรับรู้ว่าเห็นของกินแล้วสมองก็จะส่งกระแสประสาทต่อมาที่ตัว motor neuron ส่งมาที่ effector organ คือแขนของเราให้เพื่อบีบของกินอะไรเงี้ยก็จะเป็นการตอบสนองออกมา response ออกมาให้เราเห็นนั่นเองการทำงานเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้รับคำสั่งจากสมองอาจจะได้รับคำสั่งจากแค่ไขสันหลังซึ่งการทำงานที่ได้รับคำสั่งจากไขสันหลังเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น reflex action
คือการทำงานวงจรเมื่อกี้การทำงานที่ได้รับคำสั่งจากไขสันหลังแต่ไม่ผ่านสมองการที่ไม่ผ่านสมองเพื่อจะทำให้เราสามารถที่จะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วหลีกเลี่ยงกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นเคยได้ยินคำว่า knee jerk อะไรอย่างนี้ไหมคะ knee jerk ก็คือการที่เราเอาค้อนยางไปเคาะขาแล้วขากระตุกขึ้นมาอะไรเงี้ยหรือว่า ankle jerk ก็คือเป็นการเอาค้อนยางไปเคาะที่บริเวณหลังส้นเท้าอะไรเงี้ยก็จะทำให้เกิดการกระดกของเท้าขึ้นมาอะไรเงี้ยพวกนี้เขาเรียกว่าเป็น reflex action หรือว่าแม้กระทั่งการที่น้องจะเอาเท้าไปเหยียบตะปูแล้วน้องก็ตุกขึ้นมาทันทีโดยที่การกระทำนั้นมันไม่ผ่านสมองหรือว่าการที่เราเท้าไปเหยียบขี้บุหรี่อะไรเงี้ยหรือว่าการกระพริบตาการที่จะมีคนมาจิ้มตาน้องแล้วน้องกระพริบตาทันทีน้องไม่ต้องสั่งผ่านสมองเลยสมองยังไม่รับรู้แต่ว่าการกระทำนั้นได้ทำไปแล้วและน้องเพิ่งจะมารับรู้ภายหลังว่าเนี่ยการกระพริบตาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามีฝุ่นมาเข้าตาเรานะสมองจะไปรับรู้ภายหลังแต่การกระทำนั้นทำไปแล้วด้วยการสั่งของไขสันหลังนั่นเองต่อไปก็จะมารู้จักคำที่เราเรียนไปเมื่อกี้คือ reflex action ตัว reflex เองเนี่ยมันยังแบ่งออกได้เป็น2แบบแบ่งออกเป็น2แบบคือ1 simple reflex simple reflex ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นมีเจิร์กเมื่อกี้ที่พูดไปมีเจิร์ก ankle jerk ที่มันเป็น simple reflex ก็เพราะว่ามันไม่มีตัว interneuron นั่นเองมันใช้แค่ receptor รับรู้ความรู้สึกส่งผ่านไปต่อที่ sensory neuron ใช่ไหมคะปกติแล้วมันจะต้องผ่าน interneuron อีกตัวหนึ่งในไขสันหลังแต่นี่มันไม่ผ่านเลยมันผ่านตัว motor neuron ทันทีเลยแล้วก็ส่งต่อมาให้ effector organ ที่จะสามารถแสดงออกมาเป็นresponse ให้เราเห็นได้ด้วยการกระดกขาอะไรแบบนี้ก็จะวาดรูปให้ดูว่าเป็นยังไงก็สมมุติว่าตรงนี้เป็นกระดูกสันหลังใช่ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อเรารับก็จะมีแขนงออกมาแบบนี้ประมาณนี้ตรงนี้ต้องเป็นตุ่มๆเพราะเป็นเสร็จแล้วพอมีตัวรับมีนิวรอนตัวนี้เป็นตัวรับตัวแรกใช่ไหมแทนที่มันจะมีอินเตอร์นิวรอนอีกตัวหนึ่งมันกลายเป็นแค่ตัวมอเตอร์นิวรอนแล้วก็ส่งออกมาเลยนี่ใช้เซลล์ประสาทแค่2เซลล์ในการที่จะส่งต่อรับความรู้สึกและส่งต่อคำสั่งออกมาก็เลยกลายเป็นแค่ simple reflex กับอีกแบบหนึ่งคือ complex reflex complex reflex ก็อย่างเช่นการที่เราเดินเหยียบตะปูหรือเดินเหยียบขี้บุหรี่การเดินเหยียบตะปูหรือเหยียบบุหรี่อะไรอย่างนี้มันก็จะใช้ตัว receptor รับรู้ความรู้สึกใช่ไหมคะแล้วก็จะส่งต่อมาที่ sensory neuron ส่งต่อไปที่ interneuron ในไขสันหลังแล้วก็ส่งต่อไปที่ interneuron ถึงจะส่งต่อมาให้ motor neuron
แล้วก็ส่งไปที่ตัว effector ที่จะแสดง response หรือว่าตอบสนองมาให้เราเห็นได้แสดงว่าตัวนี้จะอาศัยเซลล์ประสาททั้งหมด3ตัวก็คือมีตัว interneuron เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งจากรูปนี้ที่น้องเห็นเป็นแบบนี้นี่คือ simple reflex แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ complex reflex ก็จะมีตัว interneuron ตัวนี้แทรกอยู่อีกตัวหนึ่งนี่ก็คือเป็น complex reflex เพราะว่ามันมี interneuron ตัวหนึ่งแทรกอยู่ในไขสันหลังนั่นเองก็เลยแค่นั้นเลยเปลี่ยนจากตัว เป็น simple reflex กลายเป็น complex reflex นั่นเองก็อย่างที่บอกไปว่าการที่เราแสดงพฤติกรรมออกมาเราคือการreflex action ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการทำงานผ่านไขสันหลังโดยที่สมองยังไม่รับรู้แต่ภายหลังที่น้องมารับรู้ได้เนื่องจากมันจะมีเซลล์ประสาทที่จะส่งสัญญาณต่อไปที่สมองเพื่อให้รับรู้ว่านี่เรากระตุกขาไปนะเมื่อกี้อะไรแบบนี้เป็นต้นก็หลังจากแสดงพฤติกรรมแล้วเรามักจะรับรู้ว่าโดนอะไรคือโดนตะปูหรือโดนบุหรี่อะไรเงี้ยแล้วเราก็กระตุกขานั่นเป็นเพราะมีส่วนของนิวรอนที่จะส่งไปที่สมองที่จะรับรู้ภายหลังมีส่วนของนิวรอนที่ส่งไปที่สมองทำให้เรารับรู้ไปว่าเราได้แสดงพฤติกรรมอะไรออกไปแล้วอะไรอย่างนี้การรับรู้อันนี้เป็นการรับรู้ภายหลังเลยไม่จัดเป็นรีเฟล็กซ์